โอ้ไม่ถ้าเป็นทางภาคเหนือจะสั้นป้าไงวะอ๋อข้าวก็จะหอมๆบ้านนี้ด้วยน้องสาวเป็นทันตะอันนี้ก็จบสัตวแพทย์แม่ก็บอกเอ้าไม่ต้องคิดอะไรมากลูกมาช่วยแม่ก่อนเป็นพนักงานบัญชีให้แม่ดีกว่ารายใหญ่แห่งสุราษฎร์ธานีอะไรอะทำอะไรอะค้าปีกค้าส่งจะได้สั่งบ้างเวลาเปิดร้านค้าผมจะได้ไปรับมันบ้างเปิดเครดิตแกเชอรี่ป้าจะอยู่สุราษฎร์ขอนใหญ่เปล่าป้าจะไปอยู่ถ้ามันป้าหนูให้ป้าไม่ยังโหดผมชอบมากเลยอ่ะโอ้ป้าตลอดเลยนะแต่จริงหรอก็กลายเป็นลูกคนอื่นมาเข้าหาแทนใช่ไหมได้แต่ลูกเราเองไม่อยากได้เราเพราะว่าแม่มีค้าปีค้าส่งเดี๋ยวป้าจะเปิดเครดิตกับเชอรี่ให้มาส่งป้าอยู่3 บ้านข้าวมันจะเม็ดยาวๆนะป้านะข้าวอินเดียแชมป์หับมันจะยาวแล้วแต่ภาคทำเป็นพูดเบาเออต้องเลยเรียนยาวจริงไม่รู้ไงเพราะว่าเราสั้นๆหนาๆเนี่ยไม่ถ้าเป็นทางภาคเหนือจะสั้นเพราะมันหนาวจริงถ้าภาคใต้จะยาวหน่อยแต่มันจะใหญ่ใช่ไหมภาคใต้จะแข็งเหมือนท่อนไม้แต่ถ้าภาคทางแบบพวกปัญจาบเนี่ยจะยาวใหญ่โอ้โหแต่ถ้าเป็นพวกราชสถานเนี่ยตัวพวกนี้จะตัวเล็กเข้าเอวโอ้โหแรงดีไม่ไหวอ่านมาหรือลองมาโอ้ยเรามีอันเดียวพอแล้วจริงฮะของเราครบทุกอย่างแล้วพอแล้วจริงเราพูดไปต่อกันนะครับเชิญท่านสรัญวุฒิครับกราบเรียนท่านประธานเอาเสียงรอๆหน่อยก็ได้นะครับที่จริงผมก็จะตอบโต้นะฮะแต่ผมคิดว่าจิตใจผมนี่มีสมาธินิ่งกว่าเชอรี่ต้องให้น้องกลับไปกินไปเลยเสร็จแล้วไงต่อก็เส้นละจะแม่แค่นี้เองเหรอไม่ถึง5 นาทีลงไปเลยค่ะอ๋อแม่เดี๋ยวแม่ก็ไปจัดจานนะแม่น้องป้าไงวะเก่งเนาะกับไข่อย่างเงี้ยจัดว่าเฮียหรือจัดแบบไหนถามก่อนไม่จัดแบบไหนนี่มันเป็นกรดที่แบบสไตล์อินเดียต้องราดด้วยใช่ไหมลงไปในนั้นจะป้าจ๋าอะไรลงเกิดลงไปในถ้วยจะป้าไม่ต้องราดจ้ะเหมือนเราแดกคู่กันนี่เทลงไปเลย
หอมวะ ข้าวก็จะหอมๆ มันหอมเพราะว่าส่วนหนึ่งร้อนชิบหายเลย เฮ้ ใช้โยเกิร์ตได้ไหมไม่ต้องนะ ต้องกับป้าจ๋า ไป ให้น้องไปเลยป่ะให้น้องไปเลย ให้น้องไปเรารีบไปแล้วก็ไปผูกปิดเอาอีกที